เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณมนเองซึ่งคุณมนนั้นประกอบอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกของบริษัทแห่งหนึ่งในภาคกลางตอนแรกคุณมนทำงานเป็นแม่บ้านรับจ้างทำความสะอาดตามบ้านทั่วไปแต่รายได้ไม่แน่นอนจึงหางานใหม่และได้รับคำแนะนำมาจากญาติว่าที่บริษัทเปิดรับสมัครคนขับรถบรรทุกส่งของอยู่คุณมนจึงได้ลองหัดขับรถบรรทุกและไปสอบใบขับขี่สำหรับขับรถบรรทุกจึงได้มาสมัครงานที่บริษัทที่ญาติของคุณมนแนะนำมาคุณมนผ่านการทดสอบและสัมภาษณ์จนได้งานแต่ก็ยังเป็นช่วงทดลองงานอยู่ทำให้ทุกครั้งที่มีการขับรถบรรทุกเพื่อขนส่งสินค้านั้นถ้าเป็นระยะไกลคุณมนจะต้องมีทีมไปด้วยเสมอเพราะยังไม่คุ้นชินกับการเดินทางระยะไกลมากนักเข้าสู่ช่วงเดือนที่3ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของการทดลองงานคุณมนมีเหตุจำเป็นให้ต้องเดินทางขนส่งสินค้าระยะไกลเพียงคนเดียวเพราะเดือนนั้นเป็นเดือนที่มีการส่งออกเยอะเป็นพิเศษคุณมนได้รับมอบหมายงานให้เดินทางไปส่งของที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลแต่เธอก็พยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดโดยการศึกษาเส้นทางล่วงหน้าและเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางในวันที่ออกเดินทางคุณมนนำพวงมาลัยมาไหว้แม่ย่านางประจำรถด้วยความเชื่อส่วนตัวเพื่อจะได้รู้สึกอุ่นใจซึ่งก่อนจะออกเดินทางจริงๆนั้นพี่ชัยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณมนก็เดินเข้ามาพูดคุยและถามคุณมนว่ารอบนี้ต้องเดินทางไปจังหวัดไหนเมื่อคุณมนตอบออกไปพี่ชัยก็บอกกับคุณมนถ้าไม่ไหวก็ให้แวะพักระหว่างทางนะแต่ดูให้ดีๆก่อนเข้าไปล่ะคุณมนบอกขอบคุณพี่ชัยก่อนหยิบกระเป๋าสัมภาระแล้วเดินไปขึ้นรถเมื่อขับรถออกไปก็เป็นอันเริ่มต้นของการเดินทางทันทีคุณมนขับรถไปตามเส้นทางที่ตัวเองศึกษาเอาไว้ด้วยความระมัดระวังซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วและเข้าถึงทุกพื้นที่เหมือนในสมัยนี้เป็นยุคที่โทรศัพท์ยังเป็นปุ่มกดเสียส่วนใหญ่คุณมนจึงจำเป็นต้องหยุดดูแผนที่เป็นระยะในตอนที่เริ่มไม่แน่ใจกับเส้นทางประกอบกับการเป็นคนขับรถช้าอยู่แล้วเลยทำให้คุณมนนั้นเดินทางช้ากว่าเวลาที่ตัวเองคิดเอาไว้คุณมนขับรถออกมาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นมีแวะพักระหว่างทางบ้างเพื่อเข้าห้องน้ำและดูแผนที่ซึ่งเวลาก็ล่วงเลยมาจนค่ำมืดแล้วคุณมนจึงได้พยายามแวะหาที่พักข้างทางเพราะถึงแม้จะมาได้ครึ่งทางแล้วแต่การฝืนขับรถตอนกลางคืนนั้นก็อันตรายมากกับคนที่ค่อนข้างมีอายุอย่างเธออีกทั้งยังเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยชำนาญทางอีกด้วยคุณมนพยายามมองหาป้ายหรือแสงไฟที่แสดงให้เห็นว่าเป็นปั๊มหรือโรงแรมเล็กๆแต่สองข้างทางก็เต็มไปด้วยพื้นที่โล่งทุ่งนาและต้นไม้ที่ไม่สูงมากนักแต่ไม่ถึงกับเป็นป่ารกทึบคุณมนยังคงขับรถต่อไปและมองหาที่พักอยู่ตลอดจนเข้าเขตอำเภอหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสานที่เป็นทางผ่านไปยังจุดหมายปลายทางคุณมนก็เจอกับหมู่บ้านที่ปลูกบ้านเรือนไม่ห่างกันมากนักแต่ก็ไม่มีปั๊มหรือโรงแรมให้พักคุณมนจึงจำเป็นต้องขับรถต่อไปอีกเมื่อขับต่อมาได้สักพักอาการง่วงก็เริ่มมีมากขึ้นทำให้คุณมนตัดสินใจจอดรถข้างทางเพื่อดูแผนที่อีกรอบว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ดูแผนที่เสร็จแล้วเธอจึงได้ขับรถออกเดินทางต่อแต่ขับต่อไปได้ไม่นานจู่ๆพวงมาลัยที่คุณมนแขวนเอาไว้ก็ร่วงลงมาคุณมนหยุดรถเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อก้มลงเก็บพวงมาลัยเมื่อคุณมนเก็บพวงมาลัยขึ้นมาได้และนำไปแขวนไว้ที่เดิมแล้วขณะที่กำลังจะออกรถเพื่อเดินทางต่อแสงไฟที่ส่องนำทางหน้ารถไปนั้นก็ส่องให้เห็นว่ามีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาซึ่งปรากฏเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหยุดใกล้ๆกับรถคุณมนมองตามอย่างไม่ละสายตาชายคนนั้นแต่งตัวด้วยเครื่องแบบยูนิฟอร์มเขาทำท่าบอกให้คุณมนลดกระจกลงคุณมนลังเลใจอยู่ชั่วขณะแต่ก็ตัดสินใจลดกระจกรถลงด้วยความระแวง
ชายคนนั้นยิ้มให้กับคุณมนและพูดกับเธอขอติดรถไปด้วยได้หรือเปล่ารถผมเสียกำลังจะไปทำงานที่ปั๊มข้างหน้านี่เองครับเมื่อคุณมนได้ยินอย่างนั้นก็พยายามมองไปที่ริมทางเพื่อหารถที่จอดเสียของชายผู้นี้แต่ดูท่าทางชายคนนี้เหมือนจะรู้ว่าคุณมนคิดอะไรอยู่ผมเอารถไปจอดไว้ในป่าข้างทางมองไม่เห็นหรอกครับคุณมนไม่ได้พูดตอบอะไรแถมยังลังเลใจอยู่พอสมควรแต่ชายคนนั้นก็ยังยิ้มให้กับคุณมนอยู่ตลอดซึ่งดูแล้วก็เป็นรอยยิ้มที่ชวนขนลุกพิลึกและชายคนนี้ก็พูดขึ้นอีกครั้งปั๊มอยู่ด้านหน้านี่เองครับไม่ไกลเลยพูดจบชายคนนั้นก็ชี้นิ้วไปตามถนนคุณมนมองตามที่ชายคนนั้นชี้นิ้วไปก็เห็นแสงไฟอยู่ไม่ไกลอย่างที่เขาบอกจริงๆคุณมนจึงบอกกับชายคนนั้นขึ้นมาก็ได้แต่ถ้าคิดจะทำอะไรบอกไว้ก่อนนะว่าฉันมีปืนนั่นเป็นการขู่ออกไปแบบลอยๆเพื่อข่มขวัญอีกฝ่ายทั้งที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นโจรหรือเป็นพนักงานปั๊มจริงๆชายคนนั้นพยักหน้าและยิ้มก่อนจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งเพื่อขึ้นรถทันทีที่ชายคนนั้นขึ้นรถมาคุณมนก็รู้สึกขนลุกและเย็นวาบไปทั้งตัวชายคนนั้นหันมายิ้มให้กับคุณมนและพูดออกมาเหมือนมีความในบางอย่างมีปืนมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกครับเพราะผมไม่ใช่โจรคุณมนรู้สึกแปลกๆอยู่ไม่น้อยแต่ก็สลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไปและเริ่มออกรถพอขับรถไปได้ไม่นานคุณมนก็เจอกับแสงสว่างที่ออกมาจากปั๊มที่อยู่ทางด้านหน้าคุณมนรู้สึกดีใจทันทีที่รู้ว่าจะได้นอนพักผ่อนแล้วเมื่อคุณมนหันไปมองผู้โดยสารที่นั่งมาข้างเธอก่อนเลี้ยวเข้าไปภายในปั๊มซึ่งภายในปั๊มนั้นมีไฟสว่างเหมือนกับปั๊มทั่วๆไปและมีรถบรรทุกจอดอยู่ 2-3 คันเหมือนกับเข้ามาจอดพักคุณมนจอดรถของตัวเองข้างๆรถบรรทุกคันอื่นพนักงานปั๊มที่ติดรถมาด้วยหันมาพูดขอบคุณเธอก่อนที่จะลงจากรถไปคุณมนเองก็ลงจากรถเช่นกันและเดินมุ่งตรงไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ห่างจากที่จอดรถพอสมควรระหว่างที่กำลังเดินไปเข้าห้องน้ำคุณมนก็สังเกตเห็นว่าพนักงานในปั๊มนั้นรวมถึงคนที่เพิ่งมากับเธอเมื่อสักครู่หันมามองและยิ้มให้กับเธอทุกคนคุณมนจึงยิ้มตอบและเดินต่อไปเมื่อคุณมนไปถึงห้องน้ำจึงได้เข้าไปทำธุระส่วนตัวขณะที่นั่งทำธุระส่วนตัวไปได้ไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนมาเข้าห้องน้ำเหมือนกันหลังจากทำธุระเสร็จเธอก็เดินออกมาและหันไปมองที่ห้องน้ำข้างๆก็เห็นว่าประตูนั้นไม่ได้ปิดคุณมนพยายามจะไม่คิดอะไรมากจึงล้างมือและส่องกระจกเล็กน้อยระหว่างนั้นก็รู้สึกว่าหางตาของตัวเองมองเห็นว่ามีคนกำลังยืนจ้องมองเธออยู่คุณมนหันไปมองทันทีก็เห็นว่าเป็นแม่บ้านของปั๊มยืนอยู่เดินทางคนเดียวเหรอคะแม่บ้านพูดทักทายคุณมนพยักหน้าและรับคำสั้นๆก่อนที่จะรีบเดินออกจากห้องน้ำไประหว่างที่กำลังเดินกลับไปที่รถนั้นคุณมนก็คิดในใจว่าดึกป่านนี้แล้วทำไมยังมีแม่บ้านมาทำความสะอาดห้องน้ำอีกและตลอดทางที่เดินมาเธอสังเกตเห็นว่าพนักงานปั๊มทุกคนยังคงหันมามองที่ตัวเธอและยิ้มให้เธอเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติจึงคิดที่จะเดินทางต่อและเปลี่ยนปั๊มที่พักทันทีที่คุณมนมาถึงที่รถก็รีบขึ้นรถและสตาร์ทรถทันทีแต่สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดเธอพยายามสตาร์ทรถอยู่หลายครั้งจนเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเมื่อมองผ่านกระจกด้านฝั่งคนขับที่สามารถมองเห็นบรรยากาศภายในปั๊มดูอีกครั้งก็เห็นพนักงานปั๊มคนเดิมรวมถึงคนอื่นๆกำลังเดินเข้ามาใกล้รถของคุณมนที่จอดอยู่คุณมนจึงหันไปมองที่ห้องน้ำที่เธอเพิ่งเดินออกมาปรากฏว่าแม้แต่แม่บ้านก็ยังเดินตรงมาทางเดียวกันเธอรู้ตัวเองทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่ปกติแต่ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เจอนั้นจะเป็นผีหรือคนตอนนี้คุณมนก้มหน้าก้มตาพ
พยายามสตาร์ทรถให้ติดเพียงอย่างเดียวแต่ถึงแม้จะพยายามสตาร์ทรถยังไงมันก็ไม่ยอมติดครับเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าไฟทั้งปั๊มได้ดับลงแล้วคุณมนมองซ้ายมองขวาและพยายามมองออกไปนอกรถก็ไม่เห็นอะไรเพราะทั่วบริเวณนั้นมันมืดไปหมดเธอถอนหายใจเพื่อเรียกสติตัวเองเล็กน้อยเติมน้ำมันไหมครับทันทีที่หันไปตามเสียงเคาะคุณมนก็ได้ยินเสียงเรียกถามและพบใบหน้าของชายคนหนึ่งที่ยื่นเข้ามาแนบกับกระจกและค่อยๆยิ้มกว้างออกจนปากฉีกไปถึงหูเธอสะดุ้งสุดตัวและร้องกรี๊ดออกมาด้วยความตกใจทันทีเธอขยับตัวไปที่เบาะข้างๆคนขับแต่ก็ยังได้ยินเสียงเคาะเรียกและถามแบบเดิมคุณมนรู้สึกกลัวจนตัวสั่นที่มีเสียงเคาะดังไปมารอบๆรถเธอหลับตาแล้วพยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับสวดมนต์พึมพำไปด้วยไม่นานเสียงเคาะนั้นก็เงียบไปเธอค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งตัวสั่นไปด้วยความกลัวและตื่นตระหนกแต่มองออกไปทิศทางไหนก็เต็มไปด้วยความมืดคุณมนกำลังจะขยับตัวกลับไปที่เบาะคนขับแต่จังหวะนั้นก็มีเสียงเคาะกระจกแรงๆอีกครั้งที่กระจกด้านหน้ารถก่อนจะมีใบหน้าที่ยิ้มกว้างเข้ามาแนบกับกระจกอีกรอบก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่โจร หลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยคุณมนรู้สึกตัวและลืมตาตื่นขึ้นอีกครั้งก็เห็นว่าฟ้าเริ่มสว่างแล้วเพราะเป็นเวลาเช้ามืดเหตุการณ์เมื่อคืนนั้นยังไม่ได้หายไปจากความทรงจำเธอรีบมองซ้ายมองขวาและหันกลับไปมองภายในปั๊มอีกครั้งก็พบว่าที่ตัวเองอยู่ในตอนนี้มันเป็นปั๊มน้ำมันร้างคุณมนรีบเรียกสติของตัวเองให้กลับคืนมาและย้ายตัวเองไปนั่งที่เบาะคนขับเหมือนเดิมเธอเริ่มสตาร์ทรถอีกครั้งคราวนี้มันติดขึ้นอย่างง่ายดายเธอถอนหายใจออกมาก่อนจะจัดการเข้าเกียร์และรีบขับรถออกจากปั๊มร้างนั้นไปทันทีที่ออกจากปั๊มมาได้ไม่นานคุณมนก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองกระจกหลังทันทีที่หันกลับไปมองก็เห็นพนักงานปั๊มคนเดิมยืนยิ้มและโบกมือให้อยู่ตรงทางออกปั๊มคุณมนตกใจแต่ยังครองสติได้อยู่พยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเคารพนับถือเพื่อให้จิตใจผ่อนคลายลงเมื่อขับรถต่อไปได้ไม่นานเธอก็เจอกับปั๊มน้ำมันอีกแห่งหนึ่งที่ปั๊มแห่งนี้มีรถคันอื่นๆเลี้ยวเข้าไปก่อนหน้าที่คุณมนจะมาถึงทำให้คุณมนมั่นใจแล้วว่าปั๊มนี้ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันร้างอย่างแน่นอนเธอขับรถบรรทุกเข้าไปจอดใกล้ๆกับรถคันอื่นภายในปั๊มมีผู้คนเข้าออกค่อนข้างเยอะและพนักงานปั๊มก็วุ่นวายกับการเติมน้ำมันไม่ได้หันมาจ้องมองหรือเดินตรงมาที่คุณมนเหมือนกับปั๊มก่อนหน้านี้คุณมนลงจากรถและเดินไปเข้าห้องน้ำเจอกับคนอื่นๆและแม่บ้านตามปกติแม่บ้านทำความสะอาดหันมายิ้มให้กับเธอและหันไปทำความสะอาดต่อหลังจากที่คุณมนทำธุระส่วนตัวเสร็จก็เดินออกมาพูดคุยกับแม่บ้านถึงเรื่องที่เธอได้ไปเจอมาแม่บ้านก็ออกอาการตกใจอยู่ไม่น้อยพร้อมกับบอกว่าตั้งแต่ที่ได้ยินมาคุณมนน่าจะเจอหนักที่สุดแล้วซึ่งถนนเส้นนี้มีปั๊มน้ำมันนี้อยู่เพียงปั๊มเดียวส่วนปั๊มก่อนหน้านี้เป็นปั๊มที่ปล่อยร้างมานานหลายปีแล้วคนที่ขับรถผ่านตอนกลางคืนอย่างเช่นพวกคนขับรถบรรทุกหรือนักเดินทางก็จะเจอดีกันที่ปั๊มนั้นบ่อยๆเมื่อเธอได้ยินอย่างนั้นก็ขนลุกไปทั้งตัวนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทีไรก็ยังกลัวอยู่ไม่หายและคำพูดของพี่ชัยที่พูดเตือนก็ดังขึ้นมาในหัวอีกครั้งถ้าไม่ไหวก็ให้แวะพักระหว่างทางนะแต่ดูให้ดีๆก่อนเข้าไปล่ะ